一年嘅第一次見面會都係喺香港嘅。Oh, hi. 新年快樂！新年快樂！新年快樂，各位！新年快樂！สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีคนไทยไหมคะที่ตามมาโอ้มีเยอะอยู่นะตรงนี้อยู่ตรงนี้ข้างหลังใช่ป๊าป๊าเปล่านะไม่ใช่ ป๊าป๊า ป๊าป๊าได้มาปะไม่ได้มา อ๋อไม่มาคิดว่าป๊าป๊า ป๊าฉันก็อยู่ไทย ป๊าป๊าอยู่ไทย อ๋อโอเคฝั่งนี้ล่ะเมื่อกี้อ๋อนี่ไงคนไทยสวัสดีค่ะครับมีคนเกาหลีด้วยตรงไหนคะนี่จำได้อันยองอาเซโยก็มีคนไหนมาจากไหนกันอีกครับก็เป็น非常之開心佢就係問緊有冇泰國人啊？泰國朋友喺邊度咧？跟住好似有韓國人添喎咁樣。哦，其實係咪新一年喺呢度可以見到咁多朋友仔都非常之開心同興奮呢？兩位？ดีใจไหมครับที่ได้เจอแฟนคลับที่นี่非常好開心。好開心哦，咁你哋啲尖叫聲呢？琴日好似聽講兩位都有去到旺角喎，好多朋友仔撞到你哋添。เมื่อวานไปมองกอกใช่ไหมครับ喺旺角朗豪坊附近哦，係咪你哋第一次一齊去嗰度睇？係因為特登去打卡 first time together 係第一次去一齊去。哦，有冇邊個有見到佢哋巧遇佢哋嘅？เมื่อวานไปเก็บแฟนโปรเจกต์มา 尋日去同嗰個 fan project 打卡， แล้วก็เจอแฟนคลับอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนน然後見到啲 fans 喺對面街嗰邊เต็มเลย 滿晒。我哋喺網上面都見到你哋兩個，簡直羨煞旁人啊！เราก็เห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าแบบหวานกันเลยครับ啊係啊，你哋我真係覺得咧，本身明明好凍噶嘛，但係嗰條圍巾咧，突然之間覺得個世界好似好熱。คือจริงๆเมื่อวานอากาศหนาวมากนะครับแต่ว่าพอเห็นผ้าพันคอที่แบบสีที่แบบอุ้ยร้อนขึ้นมาทันทีเลยครับ都好啊個咩嘢都唔差係咯係咯係咯，好似天聽都唔使着啦。沒有我要着Sexy 姐姐啊，而家今日變咗係咪啊？着呢個 cap 都 sexy 喂，sexy 唔 sexy 先？係啊，ต้องใส่เสื้อชั้นในด้วยครับ係咪啊？你有冇啲咩想趁呢個時候悄悄地表白咗先啊？有冇啲咩想講咗先啊？อะไรนะ กินข้าวหรือยังครับ กินข้าวยังคะ ข้าวหรือยัง 食咗飯未啊係咪咁啊 กินแล้ว 食咗啦 กินก่อน กินอะไรบ้างครับ กินอะไรบ้าง กินหมูแดง ชาซิว 我食咗叉燒係ขอชื่อ有冇覺得好？叉燒飯哦，咁同
但係咧，因為香港嘅叉燒咧就真係好正宗，但係如果喺泰國想食嘅話咧，就一定要去食康記。香港唔敢講，泰國就應該冇得比嘅。好咧，我係咪中意食泰國嘅抗記叉燒多啲啊？อ๋อ 係咯。ออมชอบกินหมูแดงที่ไหนครับที่คลองกีที่ประเทศไทยหรือว่าที่ฮ่องกงครับ 小心答啊！小心答啊！ ต้องระวังหน่อย ฟิล นะ ฟิล ฉัน อันเซอร์ เป็นคนชอบกินหมูแดงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกินที่ไหนก็อร่อยโดยเฉพาะของดี 本身都中意食叉燒嘅，但係邊度食都冇食嘅，但係特別就中意食礦記嗰啲啦。สปอร์ตสปอร์ต我要報告啊！上年咧，佢喺fan meeting 嗰度已經爆料，佢自己好中意食漢記嘅蛋卷咯。佢自己都要幫你做推廣啊！佢而家已經係成為咗人肉嘅代言人咯。邊個？นี่เป็นพรีเซนเตอร์ของดีนะ ก็佢係代言人。慘啊！要พูดถึงเอ็กโลว่าหลุดแบบพูดเมื่อกี้พูดถึงเอ็กโลใช่ที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์เขาบอกว่าอะไรนะถ้าเอ็กเขามา再一次我可以，我哋等陣先。Sorry，我哋時光機翻去，我哋當冇聽過先，唔好再係。係咯，其實上次佢都有講過啊，佢就已經食過礦記嘅蛋卷，好好食咯。佢好似代言人一樣咁樣幫你宣傳啊。เขาชอบกินชอบกิน哦，得啦，翻到去後台陣間唔使跪玻璃啦，安全，係咪啊？即刻安全咗啦。 ปลอดภัยเลยครับตอนนี้ 咁你哋有冇食先？有。哦，而家絕咗版。唔係佢哋可能過期都中意食㗎，佢哋可以中意儲咧可能。有冇人中意儲過期嘅蛋卷？咩啊？老闆唔好意思啊，有人話佢好中意儲呢個嘅過期蛋卷，佢上個月先食啊。係啊，所以你認住佢個樣咧，如果佢要 send 翻啲單嚟肚屙嗰啲，唔好理佢啊。冇事啊嗬，冇事啫，證明你好健康。哦，哇！有啲估唔到喎，原來大家而家有呢一個。唔係，但我自己都會食過期嘅嘢。你會食啲咩過期？唔係啊，但係我認為，唔係其實過期食物係最佳 best before。 best before 係。但係 after 都 very best。我想問下阿昂，你同唔同意佢嘅講法先？佢話即係 best before 之後都係 very best 喎。唔係，但都真係食得嘅。得睇下係咩咯？如果海鮮嘅話，應該會海鮮就可能唔得。係。但係麵包嚇 maybe 會發毛喎，你會中唔係，但係佢未發毛之前，但係過咗個最佳食用日期。係。但係之後佢未發毛都仲可以食到。哦，阿昂你小心啊！你唔好食啊！但係我冇俾，คิดว่าเราอยู่เรื่องนี้นานแล้วนะ 我冇俾你食。佢覺得我覺得我哋佢傾呢件事傾得太耐啦。哦，係啦，我哋唔好再俾呢件事發酵落去啦。咁你哋仲冇啲咩想借呢個機會可以同佢哋講㗎？呢個係你哋表白嘅瞬間啊，陣間就冇㗎啦。มีใครอยากพูดอะไรไหมคะ 有冇人大家想講啲咩啊？ I love you นี่มีคนบอกว่า 有人話 ที่รักคะมีคนบอกว่าให้ผลิตเสื้อออกมาแบบ unlimited เลยค่ะ 想要無限量嘅衫褲嗰個製生產出嚟。 No มันต้อง limited เนอะ 要限定先得嘅嗰啲。限幾多啊？慳幾多？係啊，我淨係知道你哋琴日出完之後，我哋全網轟動咯。係啊，連我個 website 都已經整個 boom，我個 website 都整個 boom 埋。哦，咁即係證明受歡迎咯。佢哋好中意買㗎，佢哋好中意上網叫大家買㗎，同埋佢哋好中意着去所有嘅地方都會見到啦。爆你哋出嚟啦！但係每一次見到你哋着，我都會覺得好開心。Thank you。哦，有冇人今日有着嘅？
到正 show 嘅時候啦，都仲有冇啲乜嘢特別嘅説話想呼籲佢哋陣間活躍啲啊？你睇下佢哋陣間佢再活躍啲㗎嘛，係咪啊？嗯，陣間活躍啲。 ไหนมีใครตะโกนอะไรมาบ้างตะกี้ 頭先邊個大叫嗰啲嘢佢聽唔到㗎。小蘇曼小姐，聽不懂 I love you 咁你要翻去เดี๋ยวขอฝากเวที你哋聽聽กับ 齊啲先。 พี่ๆเขานะคะ ใช่ เดี๋ยวเขาไปเตรียมตัว 交託個舞台俾我哋，然後佢哋去準備啦。好啊，大家係你哋好似未瞓醒，你哋未瞓醒。 warm up 下佢啦。 OK，好，咁我哋一陣間見，拜拜。 all dress up all dress up เจอสโมเมนต์ 係啊，仲有嗰邊最得 มี 意 ไล 嗰 ฟ์ 啲 แบ็ 朋友仔。คมีไลฟ์แบ็ค 哦。